นั้นเลยว่ะหาเลือกดูอะไรดีวะใหญ่ๆอย่างนั้นเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยทำไมอยู่วะโอ้สุดยอดอ่ะดูอะไรดีอ่ะเฮ้ยคนน่ารักเลยอ่ะโอ้โห2 นิ้วด้วยอ่ะเบิ่มเลยโอ้โหอะไรเบิ่มวะโอ้โหเฮ้ยทำอะไรดูรูปเปล่าเนี่ยดูรูปอยู่สุดยอดเลยเฮ้ยไลค์เลยสุดยอดน่ารักอ่ะอย่าไปไลค์เลยมันมีความผิดเฮ้ย2-3 รูปเองนะไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยนะโอ้สาวๆทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่ไลค์ได้ไงสวยๆด้วยเนี่ยโอ้โหดูดิเนี่ยจะไม่ให้ไลค์ได้ไงอันเนี้ยแจ่มมากได้แล้วนี่สวยดีค่ะอะไรกำไรอ่ะที่มันเฟซเชนนี่หว่าไม่แชร์อะไรเนี่ยติดโป้นี่หว่าผ้าโป้นี่หว่ามันผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ไม่ใช่หรอนั่นน่ะดิต้องไปบอกมาแล้วมั้งมาตราที่14ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือปรับไม่เกิน100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา14วงเล็บ 1นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนมาตรา14วงเล็บ 2นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนมาตรา14วงเล็บ 3นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา14วงเล็บ 4นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้มาตรา14วงเล็บ 5เผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามมาตรา14วงเล็บ 1 2 3 หรือ 4